สวัสดีครับทุกๆคนก็วันนี้นะครับเชื่อว่าหลายๆคนที่ได้รู้จัก TypeScript กันไปก็อาจจะเห็นประโยชน์ของมันแล้วก็คิดว่าเราเอา TypeScript เข้ามาใช้กันดีกว่าแต่การที่เราจะเอา TypeScript เข้ามาใช้ในโปรเจกต์ของเราเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปครับบางทีเราอาจจะอยู่ในโปรเจกต์ที่พัฒนากันมาหลายปีแล้วก็เต็มไปด้วยไฟล์ JavaScript เป็นร้อยเป็นพันไฟล์การที่จู่ๆจะนำ TypeScript เข้ามาก็อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเสี่ยงครับยิ่งถ้าเราอยู่ในทีมขนาดใหญ่เนี่ยบางทีการนำภาษา TypeScript ไปขายก็อาจจะเป็นเรื่องยากเพราะบางทีคนในทีมก็อาจจะมองว่ามันเหมือนว่าเราต้องเรียนรู้ภาษาใหม่หรือว่าเรากำลังจะเปลี่ยนภาษากันหรอแล้วมันจะได้ประโยชน์ขนาดนั้นจริงๆหรอหรือบางทีคุณอาจจะกำลังทำโปรเจกต์เว็บหรือโปรเจกต์ Node.js ธรรมดาโดยที่ไม่ได้จำเป็นต้องนำพวกเครื่องมือ build tool ต่างๆอย่างเช่น Webpack เข้ามาใช้เลยครับการที่จู่ๆเราจะต้องเพิ่มขั้นตอนการ build เข้าไปเพื่อให้เราสามารถใช้งานภาษา TypeScript ได้ก็อาจจะทำให้ขั้นตอนการพัฒนาดูยุ่งยากขึ้นไปอีกครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราจะเริ่มนำ TypeScript เข้ามาใช้ในโปรเจกต์ของเรากันยังไงดีครับสำหรับหัวข้อของวันนี้เราก็จะมาพูดถึง utility ต่างๆที่เราสามารถใช้เพื่อที่จะค่อยๆนำ TypeScript เข้ามาใช้ในโปรเจกต์ทีละนิดครับโค้ดของเราก็จะค่อยๆ type safe ขึ้นเรื่อยๆจึงเป็นสิ่งที่เรียกว่า gradual typing หรือเป็นการทยอยกำหนดชนิดให้กับตัวแปรต่างๆครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเราสามารถเริ่มเอา TypeScript มาใช้ในโปรเจกต์ของเราได้โดยเริ่มจากขั้นตอนแรกครับคือไม่ต้องใช้ TypeScript ครับก็เขียน JavaScript กันต่อไปเนี่ยแหละใน TypeScript Roadmap ตั้งแต่ปี 2019 ก็จะเห็นว่ามีเป้าหมายใหญ่ๆอยู่อันหนึ่งก็คือ Types จะเป็นสิ่งที่อยู่บนทุกโต๊ะมีอยู่ทุกบ้าน JavaScript Developer ทุกคนสามารถใช้งานได้แม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้ TypeScript ก็ตามฉะนั้นในเซสชันนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการใช้งาน TypeScript ในโปรเจกต์ของเราโดยที่ไม่ต้องแปลงโค้ดของเราเป็นภาษา TypeScript ครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าถ้าคุณเขียนโค้ด JavaScript อยู่มีโอกาสสูงมากที่คุณอาจจะกำลังใช้ TypeScript อยู่แล้วก็ได้ครับเพราะว่าเจ้า TypeScript เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ภาษาหรือแค่ตัว compiler เท่านั้นครับแต่เวลาเราใช้ VS Code ในการเขียน JavaScript ระบบ IntelliSense ใน VS Code เนี่ยก็พัฒนาโดยทีม TypeScript ครับแล้วถ้าเรากลับไปดูที่ diagram ก็จะเห็นว่าเป็นส่วนของ language service ครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในโฟลเดอร์เปล่าๆนะครับเดี๋ยวจะลองสร้าง Project Express ง่ายๆดูนะครับก็ yarn add express แล้วก็รอคราวนี้สร้างไฟล์ index.js แล้วก็ require express มาก็จะเห็นนะครับว่า VS Code เนี่ยมันรู้หมดเลยว่าในตัวแปร response เนี่ยมันสามารถเรียก method อะไรได้บ้างถามว่า VS Code เนี่ยมันรู้ได้ยังไงนะครับว่าไอตัวแปรแอปของเราเนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชันแล้วมันมี method listen อะไรพวกนี้เราลองคลิกขวาแล้วก็กด go to definition นะครับหรือก็กด control ค้างไว้หรือ command นะครับแล้วก็กดคลิกเข้าไปก็จะเห็นว่าพวก method พวกนี้ถูก define ไว้เป็นภาษา TypeScript หมดเลยนะครับเป็นไฟล์นามสกุล .d.ts ครับทำให้ถึงแม้เราไม่ได้เขียนโค้ดด้วย TypeScript เนี่ยตัว TypeScript compiler เนี่ยมันก็ทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อให้เราเขียนโค้ด JavaScript ได้สะดวกขึ้นครับแต่ทีนี้มันก็จะมีบางครั้งนะครับที่ตัว TypeScript เนี่ยมันทำความเข้าใจโค้ดเราไม่ออกเหมือนกันอย่างเช่นอยากจะให้เราเนี่ยมันต้อง authenticate ก่อนถึงจะใช้ได้ก็จะสร้าง middleware ชื่อ requires authentication แล้วก็มาประกาศตัวแปรตรงนี้ request response แล้วก็ next คราวนี้ครับตรงนี้ครับจะเห็นว่าพอเรา request dot เนี่ยมันไม่รู้แล้วว่า request มันเป็นข้อมูลอะไรมันก็เลยไม่สามารถ suggest method ต่างๆให้เราได้นะครับถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ที่ request response กับ next เนี่ยจะเห็นว่า type ของมันเป็น any หมดเลยนะครับเพราะว่า TypeScript มันไม่รู้ว่าตัวแปรพวกนี้เราอยากได้ข้อมูลเป็นชนิดไหนท่าหนึ่งที่สามารถใช้ได้ก็คือการใส่ jsdoc ครับก็ /star แล้วก็ใส่ add type import type มาจาก express เอา type ที่ชื่อว่า request handler อะไรแบบนี้อันนี้ครับเท่ากับเป็นการกำหนดว่าตัวแปร requires authentication เนี่ยจะต้องมี type เป็น request handler แบบนี้ทำให้ชนิดของตัวแปรมัน flow เข้าไปในฟังก์ชันนี้พอเราเอาเมาส์ไปชี้ที่ request ก็จะเห็นละว่าโอเค request มี type แล้วพอเราพิมพ์ request dot โอเค suggestion ต่างๆก็จะกลับมาครับก็เห็นกันแล้วนะครับว่า text editor อย่าง VS Code เนี่ยมีการนำ TypeScript มาใช้เพื่อวิเคราะห์โค้ด JavaScript และช่วยให้เราเขียนโค้ดได้สะดวกขึ้นครับแล้วเวลาที่ตัว language service มันไม่รู้ว่าตัวแปรบางตัวมีชนิดอะไรเราก็สามารถใส่ JS document เพิ่มเข้าไป
เพื่อให้ editor ของเรามันฉลาดขึ้นครับโดยเราสามารถเข้าไปอ่านดูในคู่มือได้เลยครับว่าตอนนี้ TypeScript support JSDoc แท็กไหนบ้างก็จะเห็นประโยชน์อย่างแรกของ TypeScript กันแล้วนะครับก็คือมันช่วยให้เราเขียนโค้ดได้อย่างสะดวกว่องไวมากยิ่งขึ้นถึงตอนนี้เราอาจจะยังไม่มี type checking หรือการตรวจสอบชนิดข้อมูลเลยแต่แค่มี IntelliSense มี auto complete มันก็ช่วยลดโอกาสที่เราจะพิมพ์ผิดได้ในระดับหนึ่งเลยครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้งานกันครับโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ในโค้ดของโปรเจกต์หนึ่งนะครับซึ่งถ้าเกิดเข้ามาดูไฟล์นี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็จะเห็นว่า export ฟังก์ชันที่ชื่อ index into search engine แล้วก็รับตัวแปรมา3ตัวนะครับถ้าอ่านดูคร่าวๆก็น่าจะพอดูออกว่าไฟล์ name กับ contents เนี่ยน่าจะเป็นสตริงแน่นอนแต่ว่า search engine เนี่ยสิมันเป็นตัวแปรชนิดอะไรแล้วก็เราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างสมมุติว่าผมพิมพ์ search engine เนี่ยครับเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าตกลงเราทำอะไรกับมันได้บ้างปกติถ้าเราอยากจะรู้เราต้องทำยังไงนะครับปกติเราก็ต้องเนี่ยครับหาดูว่ามีใครเรียกใช้ฟังก์ชันนี้บ้างแล้วเขาไปเอา Search Engine มาจากที่ไหนก็ต้องคลิกตามเข้าไปดูSearch Engine มาจากไฟล์นี้แล้วก็สั่ง .create ก็จะเห็นว่าเป็นคลาส mini search import มาจาก npm โอเคครับก็จะเห็นว่าการที่เราจะทำความเข้าใจโค้ดเนี่ยเราต้องไล่ดูถึงประมาณ3ไฟล์นะครับถึงจะรู้ว่าเจ้าตัว Search Engine เนี่ยมันเป็นตัวแปรชนิดอะไรนะครับแต่พอเรารู้ว่า text editor ของเราเนี่ยมันอ่าน JSDoc ได้เรามาใส่ JSDoc เพื่อให้โค้ดตรงนี้สามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นดีกว่าครับเริ่มเลยครับ /star ถ้าเรากดแท็บนะครับมันจะก๊อปชื่อ parameter ตรงนี้มาใส่ให้นะครับที่เหลือก็แค่ใส่ type เข้าไปอย่างไฟล์ name กับ content เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็น string นะครับเราก็ใส่ string เข้าไปได้เลยส่วน search engine เนี่ยจากที่เมื่อกี้เราไปขุดมาเราพบว่ามันเป็น class mini search ใช่ไหมครับเราก็เอามา import ได้เลยครับ import mini search default คราวนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าตัว search engine เนี่ยเป็น type mini search แล้วก็รู้แล้วด้วยว่าเราทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับจากตัวอย่างนี้ก็จะเห็นกันแล้วนะครับว่าการใส่ JSDoc เข้าไปในโค้ดไม่ได้ช่วยแค่ให้เราเขียนโค้ดสะดวกขึ้นแต่ยังช่วยให้โค้ดเราเข้าใจง่ายขึ้นได้อีกด้วยครับโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรกับ build process หรือว่าติดตั้งแพ็กเกจอะไรเพิ่มเติมเข้าไปในโปรเจกต์ของเราเลยมีแค่การใส่คอมเมนต์เพิ่มเข้าไปในโค้ดก็จึงไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปทำโค้ดอะไรพังครับแล้วก็ไม่ใช่คอมเมนต์ที่เขียนไว้แล้วจะมีคนอ่านไหมก็ไม่รู้แต่มันเป็นคอมเมนต์ที่จะช่วยให้เราเขียนโค้ดและเข้าใจโค้ดได้ง่ายขึ้นมี IntelliSense ช่วยใส่แล้วก็เห็นผลทันทีครับการนำ TypeScript มาใช้แบบท่านี้ไปก่อนก็น่าจะขายได้ง่ายกว่าการพยายามไป convince ให้ทีมเปลี่ยนมาเขียนโค้ดเป็นภาษา TypeScript ครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันต่อครับใน VS Code นะครับนอกจากมันมีพวก Auto Complete หรือ IntelliSense แล้วเนี่ยตัว VS Code เนี่ยมันก็มีฟีเจอร์อื่นๆที่ช่วยให้เราทำงานกับโค้ดได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าเรามาคลิกขวาที่ชื่อนี้แล้วกด Find all references เนี่ยมันก็จะเป็นการค้นหาว่ามีโค้ดจุดไหนที่เรียกตัวแปรนี้บ้างนะครับปัญหาคือมันเจอแค่ไฟล์ปัจจุบันไฟล์เดียวครับทั้งที่ถ้าเกิดเรากด search ดูเนี่ยจะเห็นว่ามีการ import ไปใช้มันควรจะขึ้น2ที่ครับคือเหมือน VS Code มันยังมองว่าพวกไฟล์ต่างๆพวกนี้มันไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์เดียวกันมันก็เลยไม่โชว์ครับทีนี้ครับวิธีแก้คือเราอาจจะต้องตั้งค่าโปรเจกต์เรานิดหน่อยครับโดยการรันคำสั่ง javascript go to project configuration ครับพอกด enter มันจะขึ้นข้อความตรงนี้ครับแล้วก็จะมีปุ่ม configure jsconfig.json ก็กดได้เลยครับมันก็จะมาสร้างไฟล์ใหม่ชื่อว่า jsconfig.json ครับเราก็กด save ได้เลยคราวนี้เราลองกลับไปที่ไฟล์เดิมครับแล้วก็คลิกขวา Find all references รอบนี้ครับมันจะโชว์เรียบร้อยแล้วว่าฟังก์ชันนี้ถูกใช้ที่ไหนบ้างนะครับหรือเราสั่ง go to reference ก็กดดูตรงนี้ก็ได้ครับถ้าเกิดเรา rename ฟังก์ชันนี้เดี๋ยวกด rename ดู index ใส่คำว่า document เข้าไปกด enter ปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะไปเปิดไฟล์นี้แล้วทำการแก้ชื่อให้ด้วยครับที่เหลือก็แค่ rename อีกฝั่งหนึ่งก็จะช่วยให้เราแก้โค้ดสะดวกยิ่งขึ้นอีกครับก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเวลาเราใส่ไฟล์ jsconfig.json เข้าไปจากเดิมที่ตัว language service มันมองแต่ละไฟล์แยกๆกันมันก็จะมองไฟล์ต่างๆในโปรเจกต์ว่าอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันทำให้เราสามารถใช้คำสั่งต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกในการเขียนโค้ดได้อย่างถูกต้องและแม่นยำยิ่งขึ้นครับส่วนเจ้าตัวไฟล์ jsconfig.json ถ้าเห็นแล้วรู้สึกว่ามันดูหน้าตาคุ้นๆจังเลยก็ไม่ต้องแปลกใจครับ
เพราะแท้จริงแล้ว JS-config มันก็คือ ts-config ที่เราใช้ในการตั้งค่า TypeScript นี่เองครับแตกต่างกันแค่ตรงที่มันมีการตั้งค่า allow.js เป็น true เท่านั้นครับตอนที่ผมเพิ่งรู้ผมก็รู้สึกแปลกใจมากครับว่าทำไมต้องสร้างเป็นไฟล์ JS-config แยกด้วยทำไมไม่ใช้แค่ไฟล์ ts-config ไปเลยหรือว่าถ้าเกิดใช้ไฟล์ ts-config แล้วคนอาจจะคิดว่ามันเป็น TypeScript แล้วก็ไม่กล้าใช้งานอย่างนั้นหรออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าพอทำแบบนี้ก็ดูเหมือนมันจะช่วยให้เราค่อยๆพา TypeScript ย่องเข้ามาในโปรเจกต์ของเราได้ง่ายขึ้นครับก็เป็นวิถีทางที่ดูเหมือนจะมีแรงต้านทานน้อยที่สุดนะครับมาถึงตรงนี้บางคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ยมันใช้ได้แค่ใน VS Code อย่างเดียวหรือเปล่าเดี๋ยวเรากลับมาดูที่ไดอะแกรมนี้กันดีกว่าครับก็จะเห็นว่า text editor ของเรามันเรียกใช้งาน language service ผ่าน component ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ts server ครับแล้วเวลา text editor มันคุยกับ ts server เนี่ยมันคุยกันผ่านโปรโตคอลกลางที่มีชื่อว่า language service protocol ครับซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานกลางที่ทำให้เครื่องมือภาษาต่างๆสามารถใช้งานกับ text editor ต่างๆได้ครับ text editor ใดๆก็ตามที่ support language server protocol ก็จะสามารถทำงานร่วมกับทุกๆภาษาที่มีเครื่องมือที่ใช้โปรโตคอลนี้ได้ครับฉะนั้นตอบสั้นๆก็คือใช้ได้กับ text editor ทุกตัวที่ support language server protocol ครับอย่างอันนี้ก็จะเห็นว่า Vim ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยดีกว่าครับครับตอนนี้ผมก็อยู่ในอีกโปรเจกต์นึงนะครับซึ่งโปรเจกต์เนี้ยทำด้วย Vue.place นะครับซึ่ง default ของ Vue.place เนี่ยมันไม่ support TypeScript นะครับฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ JavaScript ไปก่อนนะครับทีเนี้ยที่ผมพามาดูโปรเจกต์นี้เพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยเพิ่งเกิดบั๊กไปสดๆเลยครับก็คือผมเขียนโค้ดที่ทำแอนิเมชันบนหน้าเว็บอะครับแล้วมันก็ทำงานได้จนถึงช่วงสุดท้ายนะครับที่ผมสั่งให้มันเฟดเอาท์แต่ปรากฏว่ามันไม่เฟดเอาท์ครับตอนแรกผมก็งมโค้ดอยู่สักพักหนึ่งนะครับจนมาเจอว่าตรงนี้ครับมันควรจะเป็น .style.opacity ครับเรากำหนด opacity ตรงๆไม่ได้เราต้องไปกำหนดใน style นะครับก็เลยเกิดบั๊กครับทีเนี้ยก็เลยนึกถึง TypeScript ครับว่าถ้าเราใช้ TypeScript เนี่ยก็คงจะไม่ต้องมางมโค้ดนะครับ TypeScript มันก็น่าจะบอกเลยว่าเราเขียนโค้ดผิดนะในโปรเจกต์ JavaScript เนี่ยเราก็สามารถ activate type checking ได้เหมือนกันครับโดยการขึ้นไปด้านบนสุดของไฟล์ครับแล้วก็พิมพ์ //ts-check คำสั่ง ts check นะครับพอพิมพ์เสร็จเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้มันขึ้นสีแดงๆนะครับเรากดเข้าไปดูตุ้มก็จะเห็นว่ามันบอกเลยครับว่าอ้าว div element ไม่มี opacity ครับเราก็จะสามารถแก้ได้นะครับแล้วมันก็จะบอกอีกว่าอ้าวเราใส่ตัวเลขเข้าไปนะแต่ว่าจริงๆอ่ะมันอยากได้ string โอเคครับก็ใส่โค้ดเข้าไปก็ประมาณนี้ครับมันก็จะช่วยให้สะดวกขึ้นครับฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอยากจะให้ TypeScript มันเช็คไฟล์ไหนนะครับเราก็เอา //@tscheck เข้าไปใส่ในไฟล์นั้นครับอย่างนี้มันใส่เข้าไปมันก็จะเห็นมันขึ้นว่าเนี่ยคุณไม่สามารถกำหนดค่าเข้าไปในตัวแปรนี้ได้นะเพราะว่าตัวแปรนี้เป็น constant ครับซึ่งจริงๆที่ผมต้องการทำคือผมต้องการจะใส่เข้าไปใน .current ครับก็จะเห็นว่าพอใส่ ts check เนี่ยมันก็ช่วยให้เราแก้บั๊กได้โดยที่ยังไม่ต้องรันโค้ดด้วยซ้ำนะครับคราวนี้ fn นี่คืออะไรนะครับพอเราใส่ ts check เนี่ยความสามารถหนึ่งที่เราได้เพิ่มเข้ามาก็คือเราสามารถให้ TypeScript เนี่ยสแกนโปรเจกต์เราแล้วดูว่ามีใครเรียกใช้ฟังก์ชันนี้แล้วเขาส่งอะไรเข้ามาฉะนั้นมันก็จะกด Quick Fix แล้วก็กด Infer Parameter Types from Usage นะครับก็จะเห็นว่ามันใส่ JSDoc ให้อัตโนมัติเลยคราวนี้ผมก็แค่แก้ให้ type มันถูกต้องนะครับจริงๆเนี่ยโค้ดนี้มันไม่ควรจะมี null ครับผมก็จะเอา null ออกแล้วก็ next เนี่ยจริงๆมันควรจะเป็นฟังก์ชันคราวนี้มันก็จะมา error ครับว่าเจ้าตัว current เนี่ย type ของมันเป็น null นี่นาทำไมคุณเอาฟังก์ชันใส่เข้าไปล่ะคือตอนที่เราประกาศตัวแปรเนี่ยเรากำหนดค่าเริ่มต้นเป็น null TypeScript มันก็เลยเข้าใจว่าเราต้องการจะเก็บ null ไว้ในนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับเราต้องการเอาค่าอื่นใส่เข้าไปด้วยเราต้องการเอา type ตัวนี้ไปเป็น type ของตัว current งั้นก่อนอื่นก็จะแกะ type ตรงนี้ออกเป็น type definition ครับก็กดที่อันนี้แล้วก็ extract to type def นี่แล้วเราก็ตั้งชื่อว่า route animationเราก็จะได้ type ชื่อใหม่ที่ชื่อว่า route animation คราวนี้ตรง current เนี่ยเราก็สามารถ cast ค่าตัวแปรได้แล้วครับโดยการครอบวงเล็บไว้แล้วก็ใส่ /*add type ว่า type ของมันควรจะเป็น route animation หรือ null แค่นี้โค้ดของเราก็จะ compile ผ่านแล้วครับโอเคไหนๆเราใส่ type อะไรต่างๆเข้าไปละเราเชื่อมไฟล์ต่างๆเข้าด้วยกันให้มันกลายเป็นโปรเจกต์ดีกว่าครับมันก็จะทำเหมือนเดิมครับสร้างไฟล์ JS config โดยการ
สั่ง javascript go to project configuration แล้วก็กด configure ก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับคราวนี้เราก็จะเห็นแล้วว่ามีใครเอาตัวแปรนี้ไปใช้บ้างในไฟล์ enhance app เราเข้าไปดูใส่ ts check เพิ่มเข้าไปด้วยดีกว่าคราวนี้เวลาเราใช้ ts check คู่กับพวก webpack หรือ view หรืออะไรพวกนี้ครับบางทีมันก็จะมี error พวกนี้ขึ้นมานะครับที่บอกว่ามันไม่รู้จักโมดูลพวกนี้นะครับเพราะตัว TypeScript เองมันไม่ support โมดูลที่ไม่ใช่แบบ .js .ts ซึ่งวิธีแก้ครับคือเราก็อาจจะต้องสร้างไฟล์ type definition นิดหน่อยครับก็จะสร้างไฟล์ตรงนี้ type def .d.ts ตรงนี้ผมก็ declare module ดอกจัน .view เนี่ยโมดูลพวกนี้มีอยู่นะก็จะเห็นว่า error มันหายไปแล้วครับกลับมาดูที่โค้ดตรงนี้นะครับการใส่ JS doc เนี่ยมันก็ช่วยให้โค้ดเราปลอดภัยขึ้นก็จริงแต่บางทีก็จะเห็นว่าโค้ดมันดูรกๆนิดหน่อยครับก็เป็น trade off นะครับแต่นอกจากการใส่ JS doc แล้วเนี่ยเรามีออปชันอื่นด้วยครับคือการสร้างไฟล์ .d.ts นะครับอันนี้ผมจะกดสร้างไฟล์ใหม่แล้ว animations.d.ts แล้วผมจะทำการลบพวกนี้ออกก่อนเรามีไฟล์ JavaScript ที่เป็น implementation ไฟล์หนึ่งครับแล้วก็มีไฟล์ที่กำหนด type ว่าโมดูลเนี้ย export อะไรออกมาบ้างเป็นอีกไฟล์หนึ่งซึ่งอันนี้นะครับเราใส่แค่ type อย่างเดียวนะครับทำแบบนี้ก็ได้ครับข้อดีก็คือมันก็จะไม่รกครับโค้ดก็อยู่ส่วนโค้ดแล้วก็ type ก็อยู่ส่วน type นะครับก็จะเห็นว่าสามารถใช้งานได้เหมือนกันครับผมลืมใส่ null ตรงนี้เรียบร้อยแต่ข้อเสียคือไฟล์โค้ดของเรากับไฟล์ type ของเราอาจจะไม่ตรงกันก็ได้ครับก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เกิดบั๊กได้อันนี้ก็เป็น trade off ที่เราสามารถเลือกได้ครับโอเคครับตอนนี้ผมพามาดูอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่มีการสร้างไฟล์ .d.ts แยกนะครับทำไมถึงทำแบบนั้นก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่าไอ้ไฟล์ multitasker.js เนี่ยถูกเขียนมาเมื่อหลายปีก่อนมากๆครับตอนนั้นก็เขียนเป็น JavaScript ธรรมดาเดี๋ยวเรามาดูไฟล์นี้กันดีกว่าครับก็จะเห็นว่าไฟล์นี้ export function start เข้ามานะครับแล้วก็รับ callback หลักๆคือฟังก์ชันนี้ทำหน้าที่จัดเรียงการทำงานของ task ต่างๆให้เป็นระบบระเบียบนะครับอธิบายตรงนี้ยากครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของโค้ดที่มาเรียกฟังก์ชัน multitasker ดีกว่าก็คือโค้ดตรงนี้ครับก็จะเห็นว่ามันเรียก multitasker.start แล้วเราก็ส่ง callback เข้าไปฟังก์ชัน task เนี่ยเอาไว้ define ว่ามี task อะไรบ้างแล้วก็ฟังก์ชัน run เอาไว้ run task อื่นๆนะครับก็จะเห็นว่ามีการโหลดเกม engine มีการโหลดสกินแต่ก่อนจะโหลดสกินได้ต้องโหลดเกม engine ก่อนเสร็จแล้วก็มันก็จะมีโหลดนู่นโหลดนี่เต็มไปหมดเลยครับก็จะเห็นว่าโค้ดชุดนี้ที่ทำหน้าที่จัดเรียงการทำงานของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมีความไดนามิกสูงมากถ้าเราจะเขียน type ให้ครบถ้วนเนี่ยมันต้องใช้ generic เป็นจำนวนมากเลยครับซึ่งพยายามลองเขียนดูแล้วเราพบว่ามันยุ่งเหยิงมากเลยครับมันก็เลยตัดสินใจสร้างไฟล์ .d.ts ขึ้นมาครับก็จะเห็นว่ามี generic 2 อันแล้วก็ตัว generic เนี่ยก็จะเห็นว่าแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าโค้ด TypeScript ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่โค้ด TypeScript ที่ดีเท่าไหร่นะครับเห็นพวก generic เห็น type ยัวเยียขนาดนี้อย่าคิดว่ามันเท่ครับมันทำให้โค้ดของเราอ่านยากและเข้าใจยากครับแต่ที่ผมมาทางนี้ก็เพราะว่าตอนที่ผมสร้างไฟล์ multitasker เนี่ยตอนนั้นผมยังไม่รู้จัก TypeScript เลยครับก็เลยไม่รู้ว่าจะออกแบบ API แบบไหนให้มันเอื้อต่อการเขียน type แบบสวยๆได้พอถึงจุดที่ผมอยากจะเอา type มาใส่มันก็เลยได้ type หน้าตายัวเยียแบบนี้นะครับถามว่าแล้วเราทำให้ type ตรงนี้มันไม่ยัวเยียแบบนี้ได้ไหมก็ทำได้ครับก็คือเราก็ต้องไปแก้โครงสร้างของไอ้ฟังก์ชัน start เนี่ยให้ API มันเอื้อต่อการเขียน type definition แบบสวยๆนะครับแต่นั่นก็หมายความว่าหน้าตาของ API มันก็จะเปลี่ยนไปครับแล้วเราก็ต้องไปตามแก้โค้ดส่วนอื่นๆนะครับที่มาเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ครับผมก็มองว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่ครับแล้วผมก็ไม่อยากจะลงแรงไปกับโค้ดตรงส่วนนี้มากจนเกินไปครับสุดท้ายก็เลยเลือกที่จะเขียน type โยเยหน้าตาแบบนี้ครับเพราะมองว่าโค้ดตัวนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนมาหลายปีแล้วมันก็ค่อนข้างเสถียรระดับหนึ่งแต่เราก็อยากให้สามารถเอาฟังก์ชันนี้ไป reuse ได้อย่างปลอดภัยนะครับก็มองว่าเป็น trade off ที่ต้องเลือกนะครับในอนาคตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเขียนฟังก์ชันนี้ใหม่ออกแบบใหม่แบบเขียนเป็น TypeScript ไปเลยให้แบบมี type แบบสวยๆนะครับแต่ตอนนี้มันก็ยังไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นนะครับก็เลยเลือกทำแบบนี้ไปก่อนโอเคครับทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะให้โค้ดของเรามันเซฟขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็เอา @ts check เข้าไปใส่ตามไฟล์ต่างๆนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราใส่เข้าไปเยอะๆเนี่ยบางทีเราก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องใส่ทุกไฟล์ด้วยเราตั้งค่าให้มันเช็คทุกไฟล์ไปเลยไม่ได้หรอนะครับซึ่งคำตอบคือทำได้ครับโดยการไปที่ไฟล์ jsconfig นะครับแล้วก็ตั้งค่า check.js เป็น true ครับแล้วบางทีเราก็ต้องใส่ include เพิ่มเข้าไปนะครับว่าให้มันสแกนไฟล์ไหนบ้างนะครับ
พอเราใส่ check.js เป็น true เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า VS Code มันก็จะเริ่มรีพอร์ตแล้วครับว่าเฮ้ยตัวแปรนี้ไม่มีโค้ดนี้ใช้ไม่ได้อะไรแบบนี้ครับคราวนี้นะครับทุกไฟล์มันจะเช็คโดย default นะครับถ้าเราอยากจะให้ไฟล์ไหนไม่เช็คเราก็ใส่ @ts no check พวก error ทั้งหมดก็จะหายไปนะครับแต่ถ้าเรายังอยากให้มันเช็คอยู่แต่อยากให้มันไม่เช็คเป็นบางบรรทัดเราก็สามารถใส่ @ts-ignore ได้ครับคราวนี้ตรงนี้ก็จะเห็นว่าไอ้โค้ดที่ import library ตรงนี้เข้ามาครับมันมีการสร้างตัวแปรชื่อ app insights เป็นตัวแปร global ครับซึ่งตอนนี้ TypeScript มันยังไม่รู้จักนะครับคือเราจะสั่งเนี่ย ts-ignore ก็ได้แต่มันก็จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมันก็จะแก้โดยการไปสร้างเหมือนเดิมครับไปที่ไฟล์ typedef ของเราแล้วก็ไป declare ว่าเรามีตัวแปร global ชื่อ app insights นะ type ของมันเป็นมันก็สร้าง object เปล่าก่อนกลับมาดูตอนนี้ตัวแปร app insight เรามาแล้วมันยังขาดฟังก์ชันชื่อ track event รับ name กับ properties มันก็ไปเขียนต่อมีฟังก์ชันชื่อ track event รับ option เข้ามา name น่าจะเป็น string ส่วน properties ยังคิดไม่ออกเป็น any ไปก่อนแล้วกันฟังก์ชันนี้ไม่ return อะไรก็บอกว่า return void ไฟล์นี้ก็จะเช็คผ่านแล้วครับหลังจากนั้นเราก็สามารถสั่ง infer parameter types ได้นะครับ event name ควรจะเป็น string อะไรแบบนี้ตอนนี้จะเห็นว่าเราไม่ได้แบบ npm install TypeScript เข้ามาในโปรเจกต์เราเลยแต่เราสามารถเขียนโค้ด JavaScript ได้อย่างปลอดภัยขึ้นครับก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่า TypeScript ช่วยให้เราเขียนโค้ดที่ปลอดภัยขึ้นสามารถดักจับบั๊กได้โดยที่เรายังไม่ต้องรันโค้ดก่อนเลยและเราสามารถใช้ TypeScript ในการเช็คโค้ดของโปรเจกต์ JavaScript ได้โดยที่ไม่ต้องติดตั้งเครื่องมืออะไรเพิ่มเลยครับและ TypeScript ก็ได้ให้วิธีการเรามาหลายๆวิธีซึ่งแต่ละวิธีก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับซึ่งนั่นก็จะทำให้เราสามารถรับมือได้กับสถานการณ์หลายๆรูปแบบครับแล้วเราก็อาจจะไปถึงจุดหนึ่งที่โปรเจกต์ของเราหรือว่าทีมของเราพร้อมที่จะนำภาษา TypeScript เข้ามาใช้งานอย่างเต็มรูปแบบครับพอถึงจุดนั้นแล้วก็น่าจะเป็นความคิดที่ดีครับที่เราจะเริ่มเขียนไฟล์ใหม่ๆด้วยภาษา TypeScript แต่เราจะทำยังไงดีกับพวกไฟล์ JavaScript ที่เรามีอยู่แล้วมันทำให้เกิด type checking error ในโปรเจกต์ของเราเต็มไปหมดเลยดีครับถ้าเป็นสมัยก่อนที่ผมเริ่มฝึก TypeScript เนี่ยตอนที่ผมนำ TypeScript เข้ามาในโปรเจกต์พอเปลี่ยนชื่อไฟล์ .js เป็น ts ก็พบว่าเจอ error เต็มไปหมดเลยณตอนนั้นผมก็เคยคิดว่ามีวิธีแก้อยู่ไม่กี่วิธีคือต้องไล่แก้โค้ดที่เกี่ยวข้องกับไฟล์นี้ให้กลายเป็น TypeScript ให้หมดจนทำให้สโคปของงานเนี่ยบานปลายมากๆหรือไม่ก็ยอมปล่อยให้ตัวแปรหลายๆตัวมี type เป็น any เพื่อทำให้ type checking มันผ่านแต่เราก็จะแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการใช้ TypeScript เลยแต่พอผมได้มารู้จักกับเทคนิคต่างๆที่ช่วยให้เราสามารถทยอยเพิ่ม type เข้าไปในโปรเจกต์ได้โดยที่เราได้ประโยชน์กลับมาทันทีและสามารถลิมิตสโคปไม่ให้บานปลายได้ก็ช่วยให้ผมมีความสุขกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมากครับเพราะสุดท้ายแล้วเป้าหมายของเราอาจจะไม่ใช่การนำ TypeScript มาใช้แต่เป็นการทำให้เราสามารถเขียนโค้ดได้อย่างสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นทำให้โค้ดของเราเข้าใจง่ายขึ้นและลดโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดให้น้อยลงซึ่งเราอาจจะใช้ภาษา TypeScript หรือจะไม่ใช้ก็ได้ครับแล้วก็อย่าลืมว่าการแปลงโค้ดจาก JavaScript เป็น TypeScript แต่ละไฟล์มี Impact ที่ไม่เท่ากันครับบางไฟล์พอใส่ Type เข้าไปก็ช่วยให้โอกาสเกิดบั๊กน้อยลงเยอะในขณะที่บางไฟล์ใส่ Type เข้าไปอาจจะไม่เกิด Impact อะไรเลยก็ได้สู้เอาแรงตรงนั้นไปทำอย่างอื่นที่มันมี Impact กว่านี้อาจจะดีกว่าฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันไม่จำเป็นครับที่เราจะต้องเปลี่ยนไฟล์ JavaScript ให้เป็น TypeScript ให้หมดเพราะ TypeScript เองก็มีวิธีต่างๆที่ทำให้เราสามารถรับมือกับไฟล์ JavaScript ได้อยู่แล้วและทำให้เราสามารถ embrace gradual typing ได้อย่างเต็มที่ครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการพา TypeScript เข้าไปอยู่ในโปรเจกต์ต่างๆของเรากันนะครับสำหรับเนื้อหาที่ผมเตรียมไว้ก็จะมีประมาณเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ